สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลช็อกโกแลตค่ะสูตรเค้กโรลชิฟฟ่อนสูตรเค้กโรลม้วนง่ายไม่แตกหักมือใหม่ก็ทำได้เค้กโรลผิวไม่ลอกเค้กโรลช็อกโกแลตมาพร้อมสูตรวิปปิ้งครีมช็อกโกแลตนุ่มอร่อยไม่หวานเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวและควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำเปล่าน้ำมันรำข้าวและกลิ่นวานิลาหรือเพื่อนๆจะไม่ใส่กลิ่นวานิลาก็ได้หรือจะเลือกใช้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็มาใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กใช้เป็นแป้งบัวแดงค่ะตามด้วยผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเสร็จแล้วเราก็พักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าลงไปเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วต่อไปแจ็คก็จะตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้โดยแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบก็คนละร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือวันนี้แจ็คใช้แค่ไม้พายค่ะเพื่อนๆสะดวกจะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็เอาที่แต่ละท่านสะดวกเลยทั้งนี้จะต้องไม่คนนานเพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้จากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่ได้นี้ไปเทใส่ถาดแจ็คใช้ถาดขนาด 10x10x1.5 นิ้วใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วให้เรียบเสมอกันแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาประมาณ15นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็ยกเค้กออกจากเตาเสร็จแล้วกระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแจ็คยกเค้กออกจากถาดดึงกระดาษไขด้านข้างลงแล้วก็พักเค้กไว้ให้เย็นต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะเป็นวิปปิ้งครีมสูตรช็อกโกแลตขั้นตอนแรกเราก็มาละลายช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมก่อนใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งครีมร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นนำไปพักไว้ในตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็มาตีวิปปิ้งครีมจากตีให้ขึ้นฟูประมาณ 50% ก่อนแล้วก็เทช็อกโกแลตที่เราพักไว้จนเย็นแล้วลงไปจากนั้นเราก็จะตีส่วนของวิปปิ้งครีมช็อกโกแลตให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าเมื่อตีจนได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำวิปปิ้งครีมนี้ไปประกอบเค้กกันค่ะเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วเราก็มากลับด้านโดยวางกระดาษที่จะม้วนลงไปวางถาดทับแล้วก็กลับด้านเลยค่ะดึงกระดาษรองอบออกจะได้เค้กเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะแจ็คตัดหัวตัดท้ายออกโดยด้านหนึ่งตัดตรงแล้วก็กรีดให้เป็นรอยแต่อย่าให้ลึกมากนะคะประมาณ3รอยเพื่อที่จะช่วยให้เราม้วนได้ง่ายขึ้นอีกด้านหนึ่งตัดปลายเฉียง45องศาค่ะจากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้มาปาดให้ทั่วบนหน้าเค้กมากน้อยตามต้องการเลยค่ะวันนี้แจ็คใช้เป็นวิปปิ้งครีมนอนเดรี่ที่มีความหวานอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่งไปด้วยนะคะ
ปาดวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วก็จัดการม้วนได้เลย สูตรนี้เค้กเนื้อนุ่มม้วนง่าย ไม่แตกหักง่าย มือใหม่ก็ทำได้แจ็คใช้ไม้บรรทัดช่วยรัดให้ตึง ดึงกระดาษด้านล่าง แล้วก็ขมวดปลายทั้งสองด้าน เสร็จแล้วนำไปแช่เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมง หลังจากที่เราพักไว้ในตู้เย็นจนเค้กของเราเซ็ตตัวดีแล้วก็นำออกมาจากตู้เย็นคลี่กระดาษออก แล้วก็มาตัดหัวตัดท้าย จากนั้นแจ็คก็ตัดแบ่งตามต้องการ โดยแบ่งออกเป็นขนาดชิ้นละ 1 นิ้ว ก็จะได้ประมาณ 8 นิ้วพอดีค่ะ เค้กโรลช็อกโกแลตสูตรนี้นุ่มมาก หอมอร่อย ทำง่ายไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆที่ชอบทำเค้กโรลหรืออยากหัดม้วนเค้กโรลลองทำสูตรนี้ดู หรือถ้าอยากทำรสอื่น ก็ลองไล่ดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยแจ็คทำคลิปไว้มีทั้งเค้กโรลวานิลาเค้กโรลกาแฟเค้กโรลมอคค่าเพื่อนๆก็เลือกที่ชอบเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ